สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนจะมาแปลเพลง Be Kind ของ Halsey และ Marshmallow นะคะก็มีเพื่อนๆบางคนนี่ได้ขอเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้สำนวนจากเพลงนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเราไปดูกันเลยว่ามันแปลว่าอะไรบ้างค่ะโอเคค่ะเรามาที่ประโยคแรกกันเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่า wanna believe นะคะก็จะแปลว่าฉันอยากจะเชื่อนะฉันอยากเชื่อมากๆเลย that you don't have a bad bone in your body อ่ะประโยคนี้เนี่ยมันแปลว่าฉันอยากจะเชื่อมากๆว่าคุณไม่มีความเลวไม่มีความร้ายในตัวคุณเลยนะคะคือในภาษาอังกฤษนะคะมันจะมีสำนวนหนึ่งที่เรียกว่า bad to the boneBad to the bone ก็แปลว่าเลวเข้ากระดูกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น to have a bad bone in the body มันก็เลยแปลว่ามีความเลวมีความร้ายอยู่ในตัวนะคะไปต่อเลยเนาะต่อไปนะคะเขาบอกว่า but the bruises on your ego make you go wild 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 yeah นะคะคำว่า bruises on ego นะคะทุกคนมันแปลว่าความชอกช้ำที่เรารู้สึกข้างในความรู้สึกไร้ค่าคือจากที่เราเคยมีอีโก้พอมันมีรอยช้ำบนอีโก้มันจึงแปลว่าความรู้สึกไร้ค่าความรู้สึกไม่สำคัญเพราะฉะนั้นนะคะประโยคนี้ก็เลยแปลว่าแต่ความที่คุณรู้สึกไร้ค่าเนี่ยมันทำให้คุณน่ะกลายเป็นบ้ามันทำให้คุณคลุ้มคลั่งได้ขนาดนี้นะคะโอเค wanna believe เหมือนเดิมฉันอยากเชื่อมากๆฉันอยากเชื่อจริงๆ that even when you're stone cold you're sorry นะคะคำว่า stone cold ค่ะทุกคนมันแปลว่าความเย็นชาเยือกเย็นดั่งหินนะคะในที่นี้ก็คือฉันอยากเชื่อมากๆเลยนะว่าถึงแม้ว่าคุณเนี่ยดูเยือกเย็นอยู่เย็นชาตลอดเวลา you're sorry คุณรู้สึกแย่คุณยังรู้สึกผิดอยู่ข้างในนะคะTell me why you gotta be so out of your mind on ya yeah. I know you're choking on เมื่อกี้นะคะเขาร้องว่า Tell me why you gotta be so out of your mind นะคะคำว่า to be out of someone's mind นะคะมันแปลว่าไม่มีสติบ้าคลั่งอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่าไหนบอกฉันมาซิว่าทำไมคุณต้องสติแตกบ้าคลั่งขนาดนี้นะคะ I know you're choking on your fears alreadyโอเค I know you're choking on your fears นะคะในที่นี้ choke มันแปลว่าสำลักถ้าเกิดว่าเราแปลตรงๆมันก็แปลว่าฉันรู้ว่าคุณกำลังสำลักความกลัวในที่นี้คือคุณกำลังกลัวมากฉันรู้ว่าคุณเนี่ยมีความกลัวมากๆอยู่ข้างใน Told you I'm right here I will stay by your side every night I told โอเค already told you I'm right here นะคะฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันอยู่ที่นี่นะฉันอยู่ข้างๆคุณ I'll stay by your side every nightก็คือฉันจะอยู่ข้างๆคุณทุกคืนนะคะแล้วต่อมาท่อนฮุกเนาะโอเค I don't know why you hide from the one ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงได้ต้องแอบต้องซ่อนความรู้สึกคุณจากฉันนะคะAnd close your eyes to the one ก็คือทำไมคุณต้องปิดตาใส่ฉันทำไมคุณต้องเมินทำไมคุณต้องแบบดูเหมือนไม่สนใจนะคะแล้วเขาก็บอกว่า mess up and lie to the one that you love นะคะคำว่า mess up คือทำพลาดทำอะไรบางอย่างพังทำให้สกปรกก็ได้เนาะมันก็จะแปลว่าทำไมคุณต้องโกหกคนที่คุณรักเวลาที่คุณทำพลาดทำไมคุณถึงไม่บอกความจริงไปนะคะโอเค when you know you can cry to the one เมื่อคุณก็รู้ว่าคุณสามารถร้องไห้ต่อหน้าคนที่คุณรักได้นะคะ always confide in the one คำว่า confide in someone นะคะมันแปลว่าไว้ใจแปลว่าการบอกความลับของเราให้ใครบางคนรู้นะคะเพราะว่าเราไว้ใจเขาเพราะฉะนั้น always confide in the one ในที่นี้ก็แปลว่าในเมื่อคุณก็รู้ว่าคุณน่ะสามารถที่จะไว้ใจฉันได้คุณมาร้องไห้กับฉันเลยคุณไว้ใจฉันได้นะคะทำไมคุณทำพลาดแล้วคุณยังต้องไปโกหกนี่ฉันเองนะ feeling ประมาณนี้นะคะโอ
โอเค you can be kind to the one that you love นะคะมันก็จะแปลว่าคุณสามารถที่จะอ่อนโยนสามารถที่จะทำดีใจดีกับคนที่คุณรักได้นะคะทุกคนทีนี้ทุกคนพอเข้าใจหรือยังมันเป็นการร้องเพลงเกี่ยวกับคนที่เขารักซึ่งคนที่เขารักอาจจะเป็นคนที่เหมือนขี้โมโหแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเคยมีอดีตที่ไม่สวยนักก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่ปิดนะคะไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกต่อไปเลยค่ะI know you need the upper hand even when we aren't fighting โอเคค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเขาบอกว่า I know you need ฉันรู้ว่าคุณต้องการฉันรู้ว่าคุณต้องการ the upper hand even when we are not fightingคำว่า to have the upper hand นะคะมันเป็นสำนวนที่แปลว่าการที่เราเป็นคนที่ได้เปรียบการที่เราเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างเป็นคนคุมเกมนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า I know you need the upper hand even when we're not fighting ซึ่งแปลว่าฉันรู้ว่าคุณเนี่ยอยากเป็นคนที่คุมทุกอย่างควบคุมทุกอย่างคุณอยากเป็นคนที่ได้เปรียบเสมอในทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่ตอนที่เราทะเลาะกันเนาะโอเคทีนี้นะคะเขาก็บอกว่า cause in the past you had to prepare every time นะคะมันก็จะให้ความหมายประมาณว่าฉันรู้ว่าคุณเป็นอย่างนี้เพราะว่าในความสัมพันธ์ก่อนๆของคุณเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่คอยคุมทุกอย่างคือคุณอยากที่จะเป็นคนคุมเป็นสิ่งที่คุณทำมาตลอดอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเขาบอกว่า don't wanna leave ก็จะแปลว่าฉันไม่อยากไปจากคุณฉันไม่อยากทิ้งคุณไปนะ but if you're gonna fight then fight for me นะคะมันก็จะแปลว่าแต่ถ้าคุณอยากที่จะสู้นักแล้วก็คุณช่วยสู้เพื่อให้ฉันอยู่ได้ไหมคือฉันไม่ได้อยากไปแต่คุณช่วยสู้นิดนึงนะให้ฉันอยู่อ่ะนะคะเขาบอกว่า I know you're built to love ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยถูกสร้างเพื่อรักคนอื่น but broken down แต่ว่าคุณเนี่ยก็ถูกทำให้พังลงเช่นเดียวกันระหว่างทางนะคะความหมายก็คือประมาณว่าฉันรู้ว่าคุณก็เกิดมารักคนอื่นแบบคนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบเย็นชาอะไรประมาณนี้คือคุณถูกทำลายระหว่างทาง so just try นะคะก็คือเหมือนกับว่าเพราะฉะนั้นก็พยายามหน่อยเถอะนะคือฉันรู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ก็พยายามหน่อยเถอะนะคะ I know you're choking on your fears Already told you I'm right here I will stay by your side every night I don't know where you are โอเคค่ะทุกคนตรงนี้เหมือนเดิมเนาะที่เราแปลกันไปแล้วนะคะตอนนี้ฟันจะไปสกิปตรงที่เขาร้องใหม่เลยละกันนะคะ I know it's hard for you but it's not fair โอเค I know it's hard for you but it's not fair ก็จะแปลว่าฉันรู้นะว่ามันยากสำหรับคุณนะในการที่คุณจะโชว์ความรู้สึกแสดงความรู้สึกกับฉันนะคะ but it's not fair ก็จะแปลว่าแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยคือแบบลองคิดดูมันไม่ยุติธรรมกับฉันที่ฉันต้องได้รับสิ่งนี้นะคะโอเคสำนวน to go sick in the head นะคะทุกคนมันแปลว่าบ้าสติไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในเพลงนี้เนี่ยสำนวนที่แปลว่าบ้าเนี่ยเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ going sick in the head trying to get you there ก็จะแปลว่าฉันพยายามช่วยคุณให้ไปถึงจุดนั้นน่ะจนฉันกำลังจะกลายเป็นคนบ้าไปแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนตรงนี้เหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะความหมายเพลงประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็สรุปแล้วนะมันจะเป็นเพลงเกี่ยวกับผู้หญิงที่เขารักผู้ชายคนหนึ่งมากแต่ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีความเย็นชาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกกระทำมาก่อนแล้วมั้งเขาอาจจะมีอดีตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้เขาได้เป็นคนที่ปิดกั้นไม่อยากที่จะแสดงความรู้สึกเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้นะคะฮองซีเขาก็เลยร้องประมาณว่าทำไมเธอต้องแอบความรู้สึกเธอทำไมเธอต้องไม่ใจดีกับฉันนะทำไมเธอต้องแบบไม่มองหน้าฉันไม่สนใจฉันในเมื่อเธอรู้ว่าเธอเนี่ยสามารถไว้ใจฉันได้ When you know you can cry to the one always confide in the one you can be kind to the one that you love นะคะก็จะแปลว่าคุณสามารถใจดีกับคนที่คุณรักได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องมาปิดกั้นความรู้สึกของคุณไม่จำเป็นทำให้ฉันรู้ว่าคุณรักฉันมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนวันนี้ก็แปลให้เราเนาะก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจเนื้อเพลงนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำแปลเพลงแบบนี้ใหม่นะคะอยากให้ทำเพลงอะไรก็ลองคอมเมนต์ไปได้นะคะทุกคนโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ